สวัสดีค่ะวิถีภูไทยชาแนลค่ะสวัสดีพี่น้องสุบอนเนาะทางไทยทางเมืองเนาะเมืองนาของเฮาเป็นอะไรเนาะเมืองไทยเฮาก็คือสิกำลังนอนรับฝันดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝันเพลิดเด้คืนนี้ฝันในเลิกกับเว้าสู่เดี๋ยวฟังเด้อค่ะพี่น้องอยู่เมืองนาเฮาเมืองโนะเมืองนาเฮากับจักโมงจักยามแล้วเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ป้าแพรก็มากรีดยางคือเก่าค่ะป้าแพรหมานเด้อค่ะเด้อวันนี้นะคะพี่น้องหมานเพลิดตามมาเพิ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่ดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้องมึงเด้เฮ็ดแพงามบ่ค่ะหมานหรือไม่หมานสิพี่น้องมึงเด้งามบ่พี่น้องวะน่ะนะสวยไหมคะสวยไหมคะดูพี่น้องนะแพยืนกะอย่าล้มเลยเด้อค่ะพี่น้องมึงเด้พี่น้องน่ะนะเห็นอยู่บ่คะพี่น้องนู้นอีกกลุ่มนึงกันนะอยู่ใต้ใบตองค่ะพี่น้องอยู่เตอร์เบอร์ตองเตอร์เบอร์ตองก็มีค่ะพี่น้องนู้นอีกสองน้องพี่น้องเห็นบ่คะพี่น้องนู้นเดี๋ยวเขามาเอาเฮ็ดน้ำเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะวันนี้เนาะลุงกรีดยางซะนี่ค่ะมีเอาก็มีได้ค่ะพี่น้องคนมากินไรคนมาหาอยู่หากินไรมองในบ่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเอาเฮ็ดน้ำประเภทเนาะค่ะมาเด้อเอาเฮ็ดน้ำเดียวนะคะกินเฮ็ดน้ำกันนะคะพี่น้องกินเป็นสร้างเด้อเทียนนี้นะคะติดคือค่ะพี่น้องติดฮะไม้หลายค่ะมาเด้อค่ะเอาเฮ็ดน้ำกันเด้อเป็นทรายกบหนาสักทีนี่ตัวนี้พี่เอาพี่ก่อนนี่ดีละนี่ก็ขัดมาเลยใส่ดิคุณค่ะเพื่อนที่อยู่ลึกค่ะแถวนี้เป็นดินทรายเลยเนาะกำลัง3G มึงเนาะบันเลยนี่มึงเนี่ยไอ้พี่น้องช่วยกำลังออกได้นะมึงเนี่ยเอาคนไม่ได้ได้เด็กตัดละนี่ตัวนี้ฮักนะคะพี่น้องตกแตกแล้วค่ะนี่นี่ฮอดแข็งทุกพี่น้องพี่น้องบาดมันเลยจะเอาค่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาใส่ต่างหากเอาหมดก่อนเดี๋ยวนี้หมดก่อนพี่น้องหมดค่ะ
ดินแน่นค่ะตรงนี้เป็นเรื่องดีโอ้เน้นหาไหมขาดอู้เน้นหาไหมตายเพิ่นมีท่านในผู้กระโดดค่ะพี่น้องมีค่อยได้เห็นได้เย็บก็ได้ค่ะถ้าเพิ่นมีผู้เขาก็มีค่อยเห็นได้พี่น้องเพิ่งเดินนี่นะนี่เพิ่งดูลุงเพิ่งดูเพิ่นกำลังผู้ค่ะพี่น้องนี่นะดีเนี่ยเนี่ยตัดขาดแล้วค่ะมุดมาแล้วพี่น้องอันไม่ต้องเลยค่ะโอ้ยเสียดายเมื่อวานนี่ไม่ได้มาอันเนี้ยค่ะพี่น้องตั้งเอาเลขมา3 บาทนึงโอเคบนดินค่ะของสาวเป็นกระสีจีด้วยเนาะเขาก็มีเห็นแล้วก็เลาะอยู่เลาะพันใช่พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด็กจอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่เพิ่นกดติดตามเข้ามาเบิ่งช่องก็ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องถ้าประทับใจก็กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อซับสไครต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้ค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องเพิ่นกำลังอ้ออยู่กับได้ค่ะแต่ไม่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องถ้าไม้หลายค่ะอันเนี้ยค่ะพี่น้องตรงนี้ไงดูไม่ได้เลยตัดขาตึงๆนึงมาเรื่อยๆพี่น้องตามมาเรื่อยๆเด้อครับป้ากับลุงก็มีเป็นอันจีดยางไปปลาไหมพี่น้องไปปลาไหมการเนี่ยไม้หนาค่ะพี่น้องอันนี้ดอกมีค่อยใหญ่ปันเลยค่ะสวยค่ะพี่น้องใหญ่มากเลยค่ะมองนี้เป็นสิมีนั่นอินค่อยได้หาไม้ค่ะเป็นตัวเลยดอกใหญ่ค่ะพี่น้องอู้ตายเลยดินโคหลายกันเนาะเด็กพี่น้องเนี่ยตามดีนี่เห็นเพื่อนเลยค่ะพี่น้องนั่นนะพวกนี้เนี่ยหมดรากหมดโคนแล้ว
สวยอ้าเด็ดสวยนี่บุดละ เดี๋ยวพี่น้องเลยมีเห็นมันกับบานลูกกับป้ากันนี่ ค่ะพี่น้องเอาลูกกระโดดหลายค่ะพี่น้องได้แต่เหล่าขาคือกังพี่ดินตัดพอรูดเก็บเอารูดค่ะพี่น้องเลยบานละต้นเขาเอานี่ก็งามยี่ดอกกันไปว่างดีไว้ดินก็เกาะเดียวได้ค่ะแบบนี้นะดินเกาะ นะพี่น้องนะเรื่อยอ้วนโอ้ยนี่ใครเด้อค่ะพี่น้องเอาคนนี้ไปเลยนี่มึงดูกำลังพ้นกับพี่น้องโอ้ยบึงเนี่ยดิกาแฟบึงเนี่ยได้พี่น้องเอ้ยสั่นเลยนะมึงดูนี่ยาวนี่กำลังปลูกค่ะพี่น้องนี่งามๆค่ะพี่น้องหมดหรือยังคะแค่นี้เป็นจีอยู่ค่ะพี่น้องจุ๋มอ๋อจะจีเค็บน้อยค่ะพี่น้องนี่สวย ยังหน่อยพี่น้องมัน สั่นนี่ละพื้นสีสั่นนี่ละ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งมีเห็นเด้อ เน้นมดนี่ลงถ่ายกินเห็นเลยลุงถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยนะเบิ่งนี่พี่น้องเห็นไว้เลยเนาะโอ้ยดอกยางงามนะคะพี่น้องเดี๋ยวเอาค่ะสวยจังเลยนี่เฮ็ดต่ำๆเลยพี่น้องกินแต่เฮ็ดแล้วล่ะค่ะพี่น้องสูงนี่นะเทศกาลเฮ็ดทั้งเฮ็ดคู่ทั้งเฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคู่ทั้งเฮ็ดอันนี้หมูปลาแผ่เพิ่นเว้าที่ทางบ้านสมควรคือไม่ได้เพิ่นว่าไม่ได้แล้วเพิ่นไปได้ถุงหน้าคือบ้านลุงเนาะ นี่ครับ
เดินบ้านชุมควายคือไม่ได้เพิ่นนะอันนี้เป็นได้ป่าได้เราได้สวนยางค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยออก มันแล้วแต่พื้นที่ได้พี่น้องแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์นะครับ งามเต้เต้สับเพิ่งสับอีลีอีล้อสับกระโดกกระเดียพี่น้องดินกระเกาะแล้วพี่น้องเด้อโอ้ยประเพแล้วประเพฝันอยู่ถ้าเพื่อบุญคิดประเพเนี่ยประเพฝันดีก็จะพึ่งปลาบ้าลุงสั่งเตะคนนลุงเนาะ ครับ ปลาไปเฮ็ดซิโอหลายอยู่ลุงเอ้ยมาฝันโกนแล้ววะนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นเกิดได้เนี่ยตื่นในโบโกนลุงนาค่ะพี่น้องจัดจีเลยค่ะพี่น้องเป็นจีค่ะพี่น้องนี่ไหนนะประเภทบ้านประเภทว่าจีนะคะอย่างก็ยังมีฟ้าวกรีดกรีดผู้นึงผัดเอาเฮ็ดกระยะพี่น้องเอ้ยมีได้พูดถ่ายเหรอกะหาตั้งกล้องกับมีก็ได้ไซส์ พี่น้องมา ดอกสวยๆกำลังงามเลยค่ะนี่นะที่ไม่ได้พูดนั่งเราขาคือท่ากับคักได้เนาะลุงเนาะ หาแล้วก็นั่งได้ผู้เฒ่ามานั่งเราขาคือก็โอ้ยคักคือกันนะคะมาได้พี่น้องเด้อผู้เลยหวางประเภทรับอาสา รับมาซอยเราขาแล้วก็กินก้อยเฮ็ดเกยเฮ็ดทำกันนะคะพี่น้องก็หน่อยก็แย่งกันค่ะพี่น้องแล้วเอาข้างบนเลยค่ะพี่น้องหมดแล้วบ่นี่ติดเกลือค่ะพี่น้องของแห้งบานนิดหอยกระเพาะหอย ก็ ค่ะ ปกติมันเคยออกครับเมื่อวานก็รออยู่เลยครับ มันยังไม่โผล่ไง แต่อาจจะเป็นจีนะก็เลยไม่เห็น โอ้ยเสียดายประเภทไม่ดาวกันไก่มานำค่ะพี่น้องไม่ต้องเอาขาข้าบานเลยนะแค่ข้างบนก็พอเมื่อไงพี่น้องไง อย่างสวยนะคะอันดินมันก็ดีใช่ไหมมันมาน้ำดินติปลากะเบาไปบอกพี่น้องบอกกำลังงามพี่น้องนี่ เพื่อนสิเป็นสีเดียวกับใบจางเนี่ยค่ะพี่น้องเห็นบ่เนาะสีเคยแบบเบิ่งหญ้าเนาะลุงเนาะเคยเห็นค่ะจิโลจิ้งหรีดจีโป่ม บ้านประเภทของจิโลคนไทยเป็นของจิ้งหรีดเนาะภาษาลาวอีสานเป็นของจีโปม หัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องโอ้ยหามได้พี่น้องบังดิโอ้ยบังนี่ขาสั้นเลยขาสั้นนี่ค่ะลูกมึงเนี่ยไม่ต้องเอาลิฟต์ค่ะโอ้ยสวยนี่โอ้ยสวยมากๆเลยนี่บังเนี่ยจีเพื่อนนะโอ้นี่ตัวนี้ก็มีนะคะตัวนี้ ตัวนี้ได้จากป่าใหญ่ๆเนาะลุงเนาะตายละรากทั้งโคนเลยค่ะ เก็บเติมไปเรื่อยครับ อันนี้ก็ลายก็ได้ค่ะนี่นะ มองละดอก2 ดอกพี่น้อง ได้มันนี้จะขู่นึงเนาะค่ะพี่น้อง อะไรนี่โอ้มึงเนี่ยเพิ่นคาบอันนี้ยางค่ะพี่น้อง
ตายรุดบ่มาอย่างนี่ขนาดบางทีติดดอกปลอโอ้ยช่างมางามแท้เนาะโอ้ยออนโซนหลายพี่น้องอันนั้นเพิ่นทับเพิ่นค่ะพี่น้องป๊าบมักบอกค่ะพี่น้องสุดยอดจีค่ะ1 จีค่ะวันนี้พี่น้องโอ้ยงามมากๆเลยค่ะนี่เอาทำไมลึกเท่งามอล่ำอเลือเนี่ยงามบอกพี่น้องมากบ่คะแบบนี้อย่าลืมเด้ออย่าลืมกำลังใจให้ประเภทนะคะพี่น้องชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ได้น้องเด็กพี่น้องเด้อเพื่อไม่ให้พลาดคลิปเนาะ วิถีภูไทยชาแนลด้วยครับพี่น้อง ผู้ไทยชาแนลค่ะว้าวแต่ประเภทบ่ช่องมือพี่น้องเขาเบิ่งนี้นะโอ้กดดันประเภทหลายคือพี่น้องเอ้ยตาก็แห้งดีอยู่ค่ะพี่นี่นะถ้าเด็ดถ้าเพิ่นไม่ได้ไปตรงก็โดนนะลุงเนาะ นั่นครับมันโล่งเนี่ยทราบลาบอยู่ค่ะแต่มันปลากับว่าโอ้ยตังสับลาบอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ยตังสับลาบเลี้ยงสไลด์ตังสับลาบเลี้ยงสไลด์อยู่เนาะเป็นเกลียวเป็นแนวนี่ติดหาอย่างค่ะพี่น้องติดหาอย่างอีกนะลุ้นน้องหนูอนุบาลหมดละบอมีอีกไหมคะ มาพี่น้องนะ ลุงสิไปกรีดยางกับไม่ได้มึงไปครับพี่น้องต้องเอาขากลมมาไว้จะเล่วันนี้ซับไปพี่น้องซับพึ่งไทยกับว่าซับพึ่งงามจริงๆซับพึ่งซับอีโหลงามจริงๆอู้ดูโอ้ยดูเนี่ยขาช่วยเลยนี่ขาเพิ่นโอนแต่สั้นนะคะพี่น้องนะส่วนสั้นค่ะได้ซ้ำนี่แล้วค่ะพี่น้องเนี่ยนะปลาเสือกระยังค่ะจีนี่นะคะพี่น้องจีเดี๋ยวป้าก็จะไปกรีดยางแล้วค่ะอันนี้นะบานค่ะพี่น้องบานป้าก็ซื้อขู่ไว้ค่ะเดี๋ยวสัมเจียงค่อยเบิ่งอีกทีนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวป้าขอตัวกรีดยางก่อนนะคะกรีดยางก่อนค่ะเดี๋ยวมื้อเช้าค่อยพาเดี๋ยวโละไม้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอานอนรับฝันดีเลยค่ะพี่น้องเด้อนอนรับฝันดีทุกคนนะคะป่านนี้เลยก็อย่าลืมบ่เดี๋ยวอย่าลืมมาเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้องเอาซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะป้าขอตัวก่อนค่ะหาเมื่อคืนได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องยามมื้อเช้าป้าก็หาโตอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าป้ามีได้ถ่ายค่ะพี่น้องบางเทื่อก็อาจสิมีเว้าไทยนะก็ขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเนาะบางเทื่อป้าเว้าติดอ่างป้าอย่าเว้ากะบางเทื่อก็เว้าอย่าเฮาอย่าเว้าคำนะก็เว้าพี่น้องป้าก็เว้าไทยบางเทื่อก็เว้าไทยสำหรับผู้ไทยก็ขออภัยหลายๆด้วยพี่น้องเด้อถ้าแบบ
ถ้าผู้ไทยมันโอ้ยานเพิ่นขีนหูนะค่ะพี่น้องยานโอ้ยานมาทางเว้าไทยทางเว้าผู้ไทยค่ะพี่น้องค่ะพระแพรขออภัยหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าบางเทื่อเฮาอยู่เว้าขับนะเพิ่นก็เว้ามีอ้อนะค่ะพี่น้องก็ย่านพี่น้องรำคาญป้าก็เลยแบบเว้าไทยได้ลาวผู้ไทยได้สลับอยู่ไปค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ยนะหาเมื่อคืนค่ะพี่น้องฟังนี่นะคือซีกดอกจูบนะคะพี่น้องดอกจูบดอกจีค่ะนี่นะตอนเช้ามาก็สิได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนี่เพราะว่าเพิ่นกับบานเพิ่นเนาะเอาก็ตายามมื้อคืนตีหนึ่ง ตีหนึ่งตีสองค่ะพี่น้องเป็นอะไรฟันดีอยู่ปะค่ะพี่น้องฟันดีหรือเปล่าคะฝันวันเลยเนาะอันนี้นะซุ่มบานค่ะพี่น้องถ้ามีเอาก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะให้ประมาณนี้ละค่ะจักเดือมือเอ็นเลยกินเนาะวันนี้พี่น้องซอยคิดเดี๋ยวนะพี่น้องว่าเอ็นเลยกินยังแซ่บค่ะถ้ามืออันกินกล้วยลุงเพิ่นพาว่าเยอะกินกล้วยเฮ็ดอีว่าซ่านบ้านนี่ก็ยังแซ่บอยู่เพิ่นปะเอาดิป้าขอตัวไปยอดน้ำกรดซอยลุงกันเด้อค่ะวันนี้นะนี่ค่ะถ่ายนะคือเบิ่งกันสิได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องได้กองใหญ่เติบอยู่ค่ะป้าก็ไปตัดตรงกล้วยมาห่อผ้าแล้วก็ผ้าเดียวเราขาเนาะขออภัยหลายเด้อค่ะมาในสุภาพกันดิเอาเดี๋ยวป้าขอตัวไปยอดน้ำกรดเลยเด้อค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวไปยอดน้ำกรดแล้วนะคะทำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยไปล้างอยู่เฮือนค่ะพี่น้องล้างอยู่บ้านค่ะวันนี้นะ